ที่นั่นอ่ะตอนเช้าเขาจะให้ฟังเสียงหัวใจของลูกพอได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บคือพอหาเสียงหัวใจเจอปุ๊บทุกคนจะยิ้มหมดมันเป็นความรู้สึกที่เฮ้ยอีกนิดเดียวเราจะได้เจอกันแล้วนะอีกนิดเดียวเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะมันจะต้องดีขึ้นสิอีกนิดเดียวนะลูกอดทนนะลูกรอนะลูกเลยกลายเป็นเพื่อนเราที่ยังไม่มีตัวตนคือเราคุยกับเขาทุกวันเราพูดกับเขาทุกวันเหมือนกับว่าคนรอบข้างอ่ะไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเราแล้วคนที่สำคัญกับเราคือคนที่อยู่ในท้องคนที่กำลังจะออกมาใช้ชีวิตอยู่กับเราวันแรกที่เราเข้าไปเลยอ่ะคือความรู้สึกของคนที่มันหมดอะไรตายอยากมันไม่อยากทำอะไรมันไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นอ่ะมันไม่อยากมองไม่อยากอะไรเราท้องอ่ะทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้เราต้องไปอยู่ข้างนอกเหมือนคนอื่นดิลูกเราต้องไปคลอดข้างนอกสิลูกเราจะมาอยู่ในนี้ได้ยังไงลูกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยแค่ลำพังตัวเราเผชิญกับที่ตรงนี้มันหนักสาหัสแล้วอะแล้วเราจะให้ลูกเราออกมาเจอกับสภาพแวดล้อมอย่างเราเหรอคนเป็นแม่ทุกคนอะเมื่อใกล้คลอดแล้วก็จะต้องเตรียมของให้ลูกถูกไหมแต่สำหรับในนั้นถึงเราจะใกล้คลอดอะแต่ถ้าเราไม่มีความคิดที่จะเริ่มทำอะไรอะมันจะไม่มีอะไรให้ลูกเลยมันจะมีเพียงแค่ของที่เขาให้มาแค่ตรงนั้นอะเราจะเลี้ยงลูกแค่วันเดียวเหรอมันไม่ใช่อ่ะเราต้องเลี้ยงเขา1 เดือน2 เดือน3 เดือนหรือครบกำหนดแล้วลูกเราจะกินยังไงอ่ะเขาไม่สามารถกินแบบเราได้อ่ะเขาได้แค่นมอ่ะแล้วเราก็ต้องหาเตรียมซึ่งที่นั่นมันแพงมากสำหรับเราอ่ะแพมเพิร์สตัวละ10 บาทลูกใช้วันหนึ่งเราคำนวณ50-40แน่นอนนมมันกินได้แค่2 วัน1 กล่องนึงตก200กับ300โอ้โหวันหนึ่งลูกกินก็ประมาณ200กับ300แล้วว่าแค่ค่าแพมเพิร์สกับนมยังไม่รวมอย่างอื่นแล้วตัวเราอีกอะเราต้องพึ่งตัวเองแล้วณวินาทีนั้นเรารับจ้างแต่ละอย่างอะค่าแรงมันถูกมากอะไม่ว่าจะเป็นนวดหรือซักผ้าซึ่งซักผ้าอาทิตย์ละ150ซักประมาณ 6-7 ชิ้นต่อวันนวดชั่วโมงละ30ฉันต้องนวดกี่คนนะถึงจะได้เงินวันละ300อ่ะจะต้องซักผ้ากี่เจ้าอ่ะถึงจะได้เงินพอที่จะซื้อนมซื้อแพมเพิร์สเก็บไว้ให้ลูกคืนที่เจ็บท้องคลอดไม่มีสัญญาณอะไรเตือนเลยน่าจะประมาณ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มแหละแต่รู้สึกเจ็บจี๊ดๆแล้วจนเกือบเที่ยงคืนเริ่มเจ็บถี่ขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยเดินไปบอกคนดูแลส่งนาฬิกาให้เราอันนึงอ่ะไปนั่งจับเวลาดูก่อน1 นาทีเราเจ็บกี่วิ1 นาทีเราเจ็บ3 วิภายใน3 วิเราเจ็บกี่ครั้งเพราะเขากลัวว่าเราจะเจ็บท้องหลอกก็คือเราก็ตอบถูกอ่ะเพราะมันเริ่มเจ็บจริงแล้วอ่ะเขาเลยวัดช่องคลอดให้เราก็ถามว่ายังทนไหวอยู่ไหมจนกระทั่งมันไม่ไหวจริงๆแล้วคือตัวงอแล้วหงิกแล้วอ่ะเราก็ได้ออกโรงพยาบาลช่วงจังหวะที่เรียกรถอ่ะก็คือเข็นเราออกไปมันเป็นเหมือนโซ่เล็กๆอะเนาะที่เอาเราเกาะไว้กับรถนึกถึงรถกระบะตีข้อออกไหมมันเป็นตะแกรงไปซี่ๆเอาข้อแขนเราคล้องแล้วก็โซ่ก็คล้องกับซี่ลูกกรงตรงนั้นแหละแล้วเราก็ไปโรงพยาบาลทุกคนก็คงจะมองอะเนาะแม่งเป็นอะไรวะแม่งทำไมแม่งเอาโซ่ล่ามินิมาคลอดด้วยวะอายด้วยเจ็บด้วยไม่อยากมองใครเลยอะแค่คุณก้าวขาลงไปพร้อมกับชุดที่คุณใส่เขาก็มองอยู่แล้วอะแต่นี่คุณมีโซ่คล้องข้อมือข้อแขนขึ้นไปอีกเขายิ่งมองหนักเข้าไปใหญ่เลยคนเดินประกบคุณ 4-5 คนมันอายอ่ะมันอายแต่มันเจ็บท้องไม่อยากจะคลอดแล้วตอนนั้นอ่ะพอเขาลงมาไปถึงปุ๊บทำเอกสารทำอะไรเรียบร้อยเราเข้าไปในห้องเตรียมคลอดหมอทำความสะอาดช่องคลอดนั่นอ่ะช่วงจังหวะนั้นอ่ะโซ่ที่คอเรามาถึงหลุดออกจากเราบอกหมอว่าเราเจ็บท้องเราไม่ไหวแล้วเราจะคลอดลูกแล้วลูกเราจะออกแล้วเราก็คิดว่าหมอไม่เชื่อเราเพราะคิดว่าเราเป็นท้องแรกหรือเปล่าเราก็บอกว่าหมอหนูเคยคลอดลูกนะหนูเคยคลอดลูกมาแล้ว2 ท้องหนูต้องรู้สิว่าการเจ็บท้องของคนท้องมันเป็นยังไงเราก็ต้องนอนเจ็บอยู่พักนึงก่อนเข้าห้องคลอดจนกระทั่งเราบอกเราไม่ไหวแล้วจริงๆถ้าเกิดให้เรานอนอยู่ตรงนี้เราก็จะคลอดตรงนี้เราก็จะเบ่งลูกตรงเนี้ยเขาซึ่งเข็นเราเข้าห้องคลอดเขาก็ปล่อยให้เรานอนอยู่ในห้องเตรียมคลอดแหละแต่คือนอนรอแล้วคือจังหวะที่ว่าเราคิดว่าอันเนี้ยมันคือลมเบ่งอะเราก็ร้องบอกเขาว่า
หมอคะหนูว่าหนูจะคลอดแล้วหมอว่ายังไม่คลอดหรอกช่องคลอดยังไม่เปิดยังเปิดไม่ถึง9 เซนเลยไม่มีทางคลอดออกมาหรอกแล้วเขาก็ทิ้งเราไปเลยจนกระทั่งแบบว่าเขาไม่มาก็คือไม่มาเราก็เบ่งแล้วมันมีลมเบ่งแล้วมันก็กั้นไม่ได้แล้วคนท้องอ่ะเราก็เบ่งเราส่งเสียงอ่ะนึกออกไหมคนท้องมันก็อะไรอย่างเงี้ยเราโดนตะคอกจะเบ่งก็เบ่งไปไม่ต้องใช้เสียงรอบตัวเราอ่ะไม่มีอุปกรณ์ทำคลอดนะมีแค่เตียงเปล่าๆเพราะเขาคิดว่าเรายังไม่คลอดคือช่วงจังหวะที่เขามาตรวจบนลูกเราอ่ะเขาก็ใส่ถุงยางมาข้างเดียวเพราะเขาคิดว่าเรายังไงเราก็ยังไม่คลอดคือเขาล้วงเข้าไปอ่ะมันสวนกับหัวน้องตองแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้วจะกรีดฝีเย็บจะทำอะไรทำไม่ได้แล้วมันก็มีแค่มือคือนิ้วเขาอะที่ถากช่องคลอดเราอยู่เขาทำคลอดเราแค่นิ้วของเขา2 ข้างจนกระทั่งลูกเราออกมาความกังวลของคนท้องตอนนั้นมันมีมากแค่ไหนเราคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีลูกจะกินอะไรลูกจะติดโรคไหมเขาจะพาลูกเราไปหาหมอทันไหมเพราะตัวเราไม่สามารถทำอะไรได้ลำพังแค่ตัวเราอ่ะดูลูกให้ดีอ่ะมันไม่ได้มันต้องให้ดีมากๆเพราะตรงนั้นมันไม่มีอะไรที่ปลอดภัยสำหรับลูกเราเลยมันไม่ใช่ที่เขาจะมาเดินที่เขาจะมานอนที่เขาจะมานั่งกินข้าวแต่ความจำเป็นมันต้องอยู่อ่ะเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแค่เราให้นมลูกมันก็เหนื่อยแล้วเราต้องทำงานความเหนื่อยมันคูณไป4-5 เท่า6 เท่าเลยอะคือมีแรงหายใจในแต่ละวันได้ก็ถือว่าดีแล้วอะแต่หมดลมไม่ได้ตอนนั้นอะเพราะตอนนั้นลูกเราออกมาแล้วอะทิ้งลูกไม่ได้แล้วอะจะเหนื่อยแค่ไหนเขาจะไม่ให้แดกอะไรก็ต้องอยู่อะ